ในครั้งอดีตการณเมืองพาราณสีมีคู่สามีภรรยาเศรษฐีคู่หนึ่งให้กำเนิดบุตรสาวเมื่อเจริญวัยขึ้นเธอเป็นเด็กสาวที่มีหน้าตาดีผิวพรรณสดใสบิดามารดาอยากให้นางได้คู่ครองที่ดีจึงไม่ยอมปล่อยให้นางได้พบปะผู้คนทั่วไปแม้กระทั่งบ่าวรับใช้ในบ้านที่เป็นชายก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าของนางทั้งสองสร้างปราสาทสูง7 ชั้นและให้ลูกสาวอยู่ชั้นบนสุดโดยมีหญิงรับใช้คนหนึ่งคอยดูแลปรนนิบัติทุกอย่างจนนางเจริญวัยเป็นสาวแรกรุ่นวันหนึ่งในขณะที่นางกำลังเปิดหน้าต่างบนปราสาทชั้น7และชมเมืองผ่านหน้าต่างนั้นวิทยาธรตนหนึ่งก็เหาะผ่านมาแล้วเกิดหลงรักนางวิทยาธรตนนั้นจึงเหาะเข้ามาในห้องของนางจากนั้นก็เกี่ยวพารสีและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันในที่สุดทั้งสองลักลอบพรอดรักกันเช่นนั้นทุกคืนจนกระทั่งหญิงรับใช้มาเห็นเข้าก็ตกใจมากทว่าหญิงสาวก็รีบกำชับกับหญิงรับใช้คนนั้นเจ้าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครทั้งสิ้นนะแม้แต่กับพ่อแม่ของเราก็ห้ามบอกจะดีหรือคะแม่หญิงหญิงรับใช้ยังลังเลใจไม่รู้ว่าจะเชื่อฟังคำสั่งของนางหรือเชื่อฟังคำสั่งบิดามารดาของหญิงสาวที่คอยบอกว่าให้เฝ้าดูแลนางให้ดีอย่าให้มดไรไต่ตอมอย่าให้นางได้มีโอกาสพบชายใดจนกว่าจะหาชายที่เหมาะสมมาแต่งงานกับนางได้แต่สุดท้ายนางกลับแอบได้เสียกับวิทยาธรดีสิทำตามที่เราบอกนี่แหละหญิงสาวยังกำชับเช่นนั้นหญิงรับใช้จึงไม่อาจปริปากเรื่องนี้ได้จนกระทั่งหญิงสาวเกิดตั้งท้องขึ้นมาหญิงรับใช้ก็ยิ่งร้อนรนกลัวว่าความลับจะเปิดเผยแต่ผู้เป็นนายกลับไม่ทุกข์ร้อนใดๆทั้งสิ้นครั้นถึงกำหนดจะคลอดหญิงสาวก็สั่งให้สาวใช้นำหม้อทองคำและพวงมาลัยดอกไม้มาเตรียมไว้เมื่อนางคลอดลูกซึ่งเป็นบุตรชายแล้วก็สั่งให้หญิงรับใช้นำตัวเด็กชายใส่ลงในหม้อพร้อมกับพวงมาลัยวางทับด้านบนเจ้าจงเทินหม้อทองนี้ไว้บนหัวแล้วไปยังริมแม่น้ำหากใครถามก็บอกว่านี่คือเครื่องบูชาที่เราผู้เป็นนายถวายให้กับพระแม่คงคาเข้าใจหรือไม่เจ้าค่ะหญิงรับใช้รับปากแล้วก็ทำตามคำสั่งทุกอย่างเมื่อนำเด็กในหม้อทองคำลอยน้ำไปแล้วก็รีบกลับมารายงานให้นายหญิงได้ทราบฝ่ายหม้อทองคำนั้นก็ลอยละล่องตามแม่น้ำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีหญิงสาว2 คนที่กำลังอาบน้ำอยู่ได้พบเข้าทั้งสองต่างแย่งสิทธิ์การเป็นเจ้าของหม้อทองคำนั้นข้าคือเจ้าของหม้อทองคำนี้ถ้าอย่างนั้นของในหม้อนี้เป็นของข้าเจ้าตกลงไหมหญิงคนแรกจึงรับปากตกลงจะแบ่งกันตามนั้นพอทั้งสองนำหม้อทองคำมาที่ริมตลิ่งแล้วก้มลงดูก็เห็นว่าในหม้อนั้นเป็นเด็กชายที่มีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูหญิงคนแรกจึงคิดจะฮุบเอาเด็กน้อยเป็นของตนเสียนางไม่พึงพอใจแค่หม้อทองคำเสียแล้วแต่หญิงคนที่2ก็ไม่ยอมทั้งสองจึงทะเลาะกันใหญ่โตจนต้องหาคนมาตัดสินทั้งสองจึงไปพบกับทหารแต่ทหารก็ตัดสินไม่ได้ร้อนไปจนถึงเหล่าเสนาอำมาตย์แต่ก็ยังตัดสินไม่ได้สุดท้ายจึงถึงขั้นให้พระราชามาตัดสินพระราชาได้ตัดสินให้เป็นไปตามที่ตกลงกันแต่แรกดังนั้นเด็กน้อยจึงกลายเป็นสิทธิ์ของหญิงคนที่2ไปโดยชอบธรรมหญิงคนที่2ได้นำเด็กน้อยกลับมาที่บ้านกับตนซึ่งนางเป็นคนคอยอุปถากดูแลพระกัจจายนะเถระอยู่แล้วจึงตั้งใจว่าจะเลี้ยงเด็กชายคนนี้ให้เติบโตและต่อไปภายหน้าจะให้เด็กชายคนนี้ได้บวชเมื่อพิจารณาดูเด็กใกล้ๆนางก็เห็นว่าผมเผ้าของเด็กนั้นยังยุ่งเหยิงเนื่องจากเมื่อคลอดออกมาแม่ของเด็กคงมิได้อาบน้ำสระผมให้แต่รีบนำมาทิ้งเสียก่อนนางจึงได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าชดินวันหนึ่งเมื่อถึงวัยที่เด็กน้อยเติบโตแข็งแรงและเดินได้ดีแล้วพระกัจจายนะได้เดินมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านของหญิงคนนี้เมื่อเห็นเด็กน้อยก็เอ่ยถามว่าเจ้าได้เด็กมาหรือเหตุที่ถามนั้น
ก็คงจะเป็นเพราะเรื่องของการแย่งสิทธิ์ครอบครองเด็กเป็นที่เรื่องลือไปทั่วนางจึงตอบว่านางได้สิทธิ์เลี้ยงดูเด็กคนนี้และตั้งใจว่าต่อไปจะให้เขาได้บวชอยู่ในสำนักของพระกัจจายนะและขอมอบเขาให้กับท่านในวันนี้พระกัจจายนะเถระก็รับเด็กไว้และได้บอกกับนางว่าจะขอตรวจดูบุญกรรมของเขาแต่หนหลังเสียก่อนหากเขาเป็นคนที่มีบุญมากเขาก็อาจจะได้เสวยบุญของเขาได้เป็นเศรษฐีอีกทั้งตอนนี้เขาก็ยังเล็กนักจะบวชก็คงไม่ได้ดังนั้นพระกัจจายนะเถระจึงได้นำตัวเด็กน้อยชดินมาด้วยและได้พาไปฝากไว้กับบ้านพ่อค้าคนหนึ่งที่เมืองตักศิลาเพื่อให้คนในบ้านนั้นได้ดูแลเขาเด็กคนนี้คนดูแลเขาเมื่อแรกเริ่มตั้งใจจะให้เขาได้บวชแต่ว่าเขายังเล็กนักขอให้ท่านดูแลเขาให้ดีเถิดอุบาสกรายนั้นก็รับปากว่าจะดูแลชดินให้ดีเช่นเดียวกับบุตรธิดาของตนเมื่อเวลาผ่านไป12 ปีชดินก็เป็นหนุ่มน้อยที่ช่วยงานในบ้านได้อย่างคล่องแคล่วพ่อบุญธรรมของเขาได้ให้เขานำสินค้าในบ้านที่สะสมอยู่และขายไม่ออกมาเป็นเวลาถึง12 ปีแล้วออกไปขายที่ตลาดโดยบอกเอาไว้ว่าของชิ้นนั้นราคาเท่านั้นของชิ้นนี้ราคาเท่านี้ให้เขาจำให้ขึ้นใจอย่าได้ขายผิดราคาชดินก็รับคำพ่อบุญธรรมและด้วยความที่เขาเป็นผู้มีบุญสั่งสมมาตั้งแต่ครั้งอดีตเหล่าเทวดาพอเห็นว่าเขามานั่งขายของก็ดลจิตดลใจให้ผู้ที่ต้องการซื้อของในตลาดต่างมุ่งตรงมาที่แผงขายของชดินทั้งสิ้นปรากฏว่าของที่ค้างเก่าเก็บมาถึง12 ปีกลับขายหมดได้ภายในวันเดียวเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนักเมื่อพ่อบุญธรรมของเขาเดินทางมาถึงตลาดก็แปลกใจมากที่ของจำนวนมากกลับขายหมดภายในวันเดียวเขาคิดว่าลูกชายบุญธรรมขายของผิดราคาผู้คนถึงได้แห่แหนกันมาซื้อแต่เมื่อถามแล้วชดินก็ยืนยันว่าขายเท่าราคาที่พ่อบอกทั้งยังยื่นเงินจำนวนมากให้พ่อดูพ่อค้าก็ดีใจและปลาบปลื้มใจมากคิดว่าชดินนี้ช่างเป็นคนที่มีบุญมากและประเสริฐยิ่งหาใครมาเทียบเคียงไม่ได้อีกแล้วเขาไม่อยากเสียชดินไปจึงตั้งใจว่าจะให้ชดินได้แต่งงานอยู่กินกับลูกสาวของเขาที่เมืองตักศิลานี้ไม่อยากให้เขาไปบวชเมื่อถึงวัยหนุ่มอีกแล้วจากนั้นพ่อค้าก็สั่งให้คนงานในบ้านช่วยกันปลูกสร้างเรือนหลังใหญ่เพื่อเตรียมไว้เป็นเรือนหอให้กับชดินและลูกสาวของเขาครั้นเมื่อสร้างเรือนจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้วพ่อค้าก็ให้ชดินเข้าไปดูเรือนว่าถูกใจหรือไม่ทว่าเพียงแค่ชดินเหยียบเท้าเข้าเรือนไปเท่านั้นเองภูเขาทองคำก็ปรากฏขึ้นที่หลังเรือนของเขาทันทีเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจของทุกคนในที่นั้นฝ่ายพระราชาพอทราบข่าวว่าตอนนี้ได้เกิดภูเขาทองคำผุดขึ้นที่หลังเรือนของชายผู้หนึ่งพระองค์ก็รู้แล้วว่าในอาณาจักรของพระองค์ได้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นแล้วพระองค์จึงได้มอบฉัตรเศรษฐีไปให้เขาพร้อมทั้งแต่งตั้งให้เขาเป็นเศรษฐีประจำเมืองชื่อชดินเศรษฐีเมื่อถึงวัยที่ครองเรือนได้ชดินก็ได้ครองคู่กับลูกสาวของพ่อค้าที่เรือนหลังใหญ่นั้นซึ่งมีภูเขาทองคำปรากฏอยู่ในสวนหลังบ้านของเขาและต่อมาไม่นานชดินก็ได้บุตรชาย3 คนวันเวลาผ่านไปบุตรชายทั้ง3 คนของชดินก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มความปรารถนาที่จะบวชในศาสนาของพระพุทธองค์ก็แรงกล้าขึ้นในใจของเขาแต่เขาก็ยังเป็นห่วงบุตรชายทั้ง3และกลัวว่าบุตรชายทั้ง3จะไม่ให้เขาบวชเพราะลูกๆอาจจะกังวลว่าในอาณาจักรนี้จะยังมีเศรษฐีเช่นเดียวกับพ่อของเขาอีกหรือไม่ชดินจึงได้ให้คนรับใช้ของเขาไปเที่ยวท่องให้ทั่วเพื่อเสาะสืบหาว่าจะมีเศรษฐีคนไหนมีทรัพย์สมบัติมากมายเช่นเขาบ้างชดินได้สั่งทำอิฐทองคำรองเท้าทองคำและประตักทองคำเพื่อให้คนของเขาถือไปและเดินทางไปตรวจดูเรื่อยๆเพื่อจะดูว่าใครจะเดาสิ่งที่เขาต้องการสื่อได้บ้างคนรับใช้ของชดินเดินทางมาจนถึงบ้านของเมนทกะเศรษฐีพอเมนทกะเศรษฐีเห็นท่าทีของพวกเขากับสิ่งที่เขาถือมาด้วย
ก็ถามว่าพวกท่านจะไปไหนกันหรือพวกเขาจึงตอบว่าเที่ยวดูไปเรื่อยๆเมนทกะเศรษฐีรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นหาดูไปเรื่อยๆก็คงจะเป็นการมองหาว่าจะมีเศรษฐีคนใดบ้างนั่นเองเพราะสังเกตจากอิฐทองคำรองเท้าทองคำและประตักทองคำที่พวกเขาติดตัวมาเมนทกะเศรษฐีจึงได้เอ่ยออกไปถ้าอย่างนั้นลองไปหาดูที่สวนหลังบ้านของข้าสักหน่อยสิว่าท่านจะเจออะไรไหมจากนั้นเมนทกะเศรษฐีก็เดินนำพวกเขาไปที่สวนหลังบ้านซึ่งมีแพะทองคำตัวใหญ่อยู่มากมายและได้บอกกับพวกเขาให้กลับไปบอกเจ้านายว่าหากนายถามว่าได้เที่ยวดูแล้วเห็นสิ่งใดก็จงบอกไปว่าได้เห็นสมบัติปานนี้ของเมนทกะเศรษฐีอยู่ที่พัทยานครและพวกคนรับใช้ของชดินเศรษฐีก็กลับไปบอกเรื่องนี้ให้ชดินได้รู้จากนั้นชดินก็ได้ทำการสืบเสาะหาเศรษฐีอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาได้ให้คนรับใช้นำผ้ากำพลอย่างดีไป1 ผืนและจงไปทำทีเหมือนจะเผาผ้าผืนนี้หากใครถามความก็ให้บอกไปตามที่เขาสั่งคนรับใช้ของชดินก็เที่ยวเดินทางไปอีกครั้งจนกระทั่งไปถึงหน้าปราสาทของโชติกะเศรษฐีและทำทีจะเผาผ้ากำพลผืนงามมากมูลค่าผืนนั้นเมื่อโชติกะเศรษฐีเห็นเข้าก็ถามว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรกันพวกข้ากำลังจะเผาผ้าผืนนี้ทิ้งเสียเดิมทีนายของข้าให้เอามันมาขายแต่เห็นจะไม่มีใครมีทรัพย์มากพอที่จะซื้อมันเอาไว้เพราะมันมีค่ามากถึง100,000 กหาปณะพวกเจ้าอย่าได้เผาเลยข้าจะจ่ายค่าผ้าผืนนี้เองแล้วจะเอาไปให้นางทาสีในเรือนของข้าได้ใช้จากนั้นโชติกะเศรษฐีก็จ่ายเงินให้พวกเขาแล้วเดินนำพวกเขาไปที่ปราสาทของตนก่อนจะยื่นผ้าให้กับนางทาสีฝ่ายนางทาสีพอได้รับผ้าไปก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจและบอกกับโชติกะเศรษฐีนายท่านไม่เอ็นดูอีฉันเสียแล้วหรือถึงได้ให้ผ้าราคาถูกผืนนี้แก่ดิฉันเพื่อเอามานุ่งห่มข้าไม่ได้ให้เจ้าเอาไปนุ่งห่มแต่ให้เจ้าเอาไว้เช็ดเท้าก่อนขึ้นนอนต่างหากเหล่าคนรับใช้ของชดินเศรษฐีพอได้ยินดังนั้นก็รู้แล้วว่าโชติกะเศรษฐีผู้นี้มีทรัพย์สมบัติมากมายเหลือคนานับขนาดนางทาสียังได้ใช้แต่ผ้าเนื้อดีๆผ้ากำพลผืนนี้เขายังให้นางใช้เป็นเพียงที่เช็ดเท้าเท่านั้นจากนั้นโชติกะเศรษฐีก็บอกกับพวกคนรับใช้ของชดินจงกลับไปบอกนายของท่านเถิดว่าผู้ที่มีทรัพย์มากเยี่ยงนี้คือโชติกะเศรษฐีและเขาอยู่ที่กรุงราชคฤห์คนงานของชดินเศรษฐีก็รีบกลับไปบอกเจ้านายของตนฝ่ายชดินก็ดีใจที่มีเศรษฐีมากมายที่มีทรัพย์มากเพียงกันกับเขาจึงได้ตัดสินใจว่าจะไปบวชแต่เขาต้องไปกราบทูลลาพระราชาเสียก่อนเพราะตนได้ตำแหน่งเศรษฐีแห่งเมืองนี้พระราชาเห็นดีเห็นงามกับเขาและอนุญาตให้เขาได้บวชชดินจึงได้กลับมาหาบุตรชายทั้ง3เพื่อแจ้งข่าวว่าตนเองต้องการบวชและได้ทำการทดสอบลูกชายว่าจะให้ใครเป็นผู้ดูแลสมบัติและภูเขาทองคำแห่งนั้นชดินทดสอบบุตรชายด้วยการให้ประตักทองคำกับลูกชายคนโตและคนรองไปขุดภูเขาทองคำแต่พวกเขาขุดไม่สำเร็จเพราะภูเขานั้นแข็งมากแต่ครั้นพอถึงลูกชายคนเล็กเขากลับขุดภูเขาทองคำได้โดยง่ายดายชดินจึงตกลงใจให้ลูกชายคนที่3เป็นผู้ดูแลสมบัติและให้ลูกชายคนโตกับคนรองใช้สอยสมบัติร่วมกันกับน้องเมื่อหมดห่วงแล้วชดินเศรษฐีก็ได้ขอบวชกับพระพุทธองค์เป็นพระชดินเถระและได้บรรลุธรรมในที่สุด